เล็กๆจากทุกท่าน ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันงดงามท่ามกลางแสงเจิดจ้าของดวงดาวนับล้านดวงกลับมีชายหนุ่มรูปงามเดินเหม่อลอยอยู่ใบหน้าหล่อเหลาเปื้อนด้วยร่องรอยแห่งความเศร้าโศกดวงตาคู่คมมองออกไปยังขอบฟ้าไกลสุดสายตาราวกับจะมองหาคำตอบที่หาไม่เจอเสสะโอรสคนโตของฤาษีกัสสยปะและนางกัททรุแม้จะมีรูปกายอันสง่างามและอำนาจวาสนาสูงส่งแต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหมองเศร้าเมื่อนึกถึงความขัดแย้งระหว่างมารดาของตนเองกับนางวินตามเหสีอีกองค์หนึ่งของพระบิดาฤาษีกัสสยปะซึ่งเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันความขัดแย้งนี้นำมาซึ่งความทุกข์ทรมานและความแตกแยกในครอบครัวนางกัททรุมารดาผู้ให้กำเนิดตนได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมโกงการพนันกับนางวินตาโดยให้พี่น้องของตนเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันครั้งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเสสะหรือพญาอนันตนาคราชกล่าวกับตนเองว่าทำไมพระมารดาของเราต้องกระทำเช่นนั้นท่านทั้งสองเป็นพี่น้องกันแท้ๆแต่เหตุใดจึงต้องเอาชนะกันความสุขของครอบครัวสำคัญกว่าชัยชนะมิใช่หรือเสสะหรือพญาอนันตนาคราชรู้สึกผิดหวังในตัวมารดาเป็นอย่างมากเขาไม่อาจยอมรับการกระทำครั้งนั้นของนางได้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังคงรักและเคารพมารดาของตนมากเสสะจึงมักจะมาเฝ้าดูพระอาทิตย์ตกดินเพียงลำพังหวังว่าจะได้พบกับความสงบสุขในจิตใจแต่ดูเหมือนว่าความทุกข์ใจของเขายังคงฝังลึกอยู่ในใจยากที่จะลบเลือนไปได้ภาพในอดีตตามคำบอกเล่าของมารดาภาพอาสมในวันนั้นได้ผุดขึ้นมาในความคิดครั้งนั้นพระบิดาฤาษีกัสสยปะนั่งมองเหล่ามเหสีที่พากันมาเข้าพบทั้งหมดประนมมือไหว้เบื้องหน้าฤาษีกัสสยปะด้วยความเคารพพระบิดาได้กล่าวกับเหล่ามเหสีของตนว่าเหล่ามเหสีอันเป็นที่รักของข้าทุกท่านมาอาสมในวันนี้ท่านทั้งหลายคงมีสิ่งใดต้องการจะบอกกล่าวกับข้าจงกล่าวมาเถิดเหล่าข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์โปรดประทานพรให้แก่เหล่าข้าพระองค์ได้มีบุตรธิดาเพื่อสืบสกุลด้วยเถิดความปรารถนาอันดีของท่านทั้งหลายข้าเข้าใจถึงความต้องการที่จะมีบุตรธิดาข้าจะพิจารณาคำขอของท่านทั้งหลายอย่างรอบคอบแต่ก่อนที่ข้าจะประทานพรข้าอยากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาถึงสิ่งที่ตนเองปรารถนาให้เกิดแก่บุตรธิดาของตนได้รับพรอะไรจากเราก็ขอเรามาเถิดนางกัททรุหนึ่งในมเหสีได้กล่าวขอพรเป็นคนแรกโดยขอให้มีบุตรและธิดาเป็นจำนวนมากเพื่อสืบทอดวงตระกูลและให้เหล่าบุตรธิดาของพระนางมีฤทธิเดชมีอำนาจยิ่งใหญ่มีอิทธิฤทธิ์แปลงกายได้สามารถปกครองโลกได้นางวินตาซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆเมื่อได้ยินคำขอพรของนางกัททรุผู้น้องที่ต้องการมีบุตรมากมายคำขอพรของนางกัททรุสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากผ่านดวงตาคู่สวยและหันหน้าไปยังฤาษีกัสสยปะด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าข้าขอให้พระองค์โปรดประทานพรให้แก่ข้าด้วยข้าขอให้ข้ามีบุตรเพียง2 องค์แต่ขอให้บุตรของข้ามีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่าบุตรของนางกัททรุทุกประการฤาษีกัสสยปะเห็นว่าคำขอพรของนางวินตาเต็มไปด้วยความริษยาเช่นนี้จะบังเกิดโทษต่อตัวนางเองในการภายภาคหน้าแต่ก็ต้องให้พรตามที่นางวินตาปรารถนาและฤาษีกัสสยปะได้ให้พรให้บุตรและธิดาแก่มเหสีของตนทุกพระองค์แต่ละมเหสีก็จะให้กำเนิดทั้งพญานาคพระอรุณและพญาครุฑอสูรยักษ์พูดผีปีศาจกุมารีเทพธิดาผู้บริสุทธิ์กษัตริย์ผู้ปกครองโลกเทพผู้ประทานพรและความสุขมนุษย์ผู้มีความสามารถและปัญญา
คำขอพรของนางวินตาและนางกัทรุเป็นผลให้นางวินตาได้ให้กำเนิดเป็นไข่2 ฟองและนางกัทรุได้ให้กำเนิดเป็นไข่จำนวน 1,000 ฟอง นางกัทรุเมื่อพรสำฤทธิ์ผลนางก็ได้ให้กำเนิดไข่จำนวนมากถึง 1,000 ฟองแต่ไข่เหล่านี้ไม่ได้ฟักออกเป็นมนุษย์ทั่วไปแต่ฟักออกมาเป็นเหล่านาคผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และแปลงกายได้โดยมีพญาอนันตนาคราชเป็นพี่ชายองค์โตและพญาวาสุกีเป็นพี่ชายองค์รองของนาคทุกองค์ส่วนนางวินตาก็ได้ให้กำเนิดไข่2 ฟองเช่นกันแต่ยังไม่ฟักออกไข่2 ฟองนี้คือผลแห่งพรที่นางขอมาจากพระสวามีผู้เป็นเทพแต่กลับกลายเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ใจอันแสนยาวนานในขณะที่ไข่ 1,000 ฟองของนางกัทรุน้องสาวผู้เป็นคู่ปรับได้แตกออกเป็นนาคพันตนไปหมดแล้วนางวินตาต้องทนทุกข์ทรมานกับการรอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุดไข่ของนางยังคงนิ่งเฉยราวกับก้อนหินนางวินตาจะมานั่งเฝ้าไข่ทั้ง2 ฟองด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งไข่จะแตกออกมาเป็นบุตรธิดาที่สมบูรณ์แบบและทรงอิทธิฤทธิ์ตามพรที่ขอจากพระสวามีแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไข่ก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่เช่นนั้นสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่นางวินตาเป็นอย่างมากการเวลาผ่านไปนานหลายร้อยปีไข่ทั้ง2 ฟองที่นางวินตาหวงแหนยิ่งชีวิตก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่ดังเดิมเมื่อความอดทนมาถึงที่สุดนางวินตายกไข่ฟองหนึ่งขึ้นมากระแทกกับพื้นจนเกิดรอยร้าวและเมื่อเปลือกไข่แตกออกก็ปรากฏภาพที่ทำให้หัวใจของนางแทบแตกสลายเมื่อภาพที่เห็นแทนที่จะเป็นเทพที่สมบูรณ์แบบดังที่นางเคยจินตนาการไว้แต่เทพบุตรที่ปรากฏกายออกมากลับมีรูปร่างไม่สมบูรณ์ดังที่ปรารถนาครึ่งบนของลำตัวใหญ่โตแต่ส่วนล่างลงไปยังไม่ปรากฏแข้งขาแต่อย่างใดซึ่งมีพระนามว่าอรุณเทพบุตรพระอรุณเทพบุตรเกิดแรงโทสะที่รู้ว่าต้นเหตุการทุพพลภาพของตนเกิดจากมารดาที่ไร้ความมานะอดทนด้วยความโกรธแค้นในพระทัยอรุณเทพบุตรผู้ได้รับพรวิเศษจากฤาษีกัสสยปะจึงได้กล่าวคำสาปแก่มารดาของตนว่ามารดาผู้ไร้ความอดทนด้วยการขาดความอดทนของท่านทำให้ข้าต้องเกิดมาในสภาพเช่นนี้ข้าขอสาปท่านให้ตกเป็นทาสของนางกัทรุและเหล่านาคตลอดไปเถิดนางวินตาเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตระหนกตกใจแทบสิ้นใจพระอรุณเทพบุตรเห็นเช่นนั้นก็เกิดเมตตาต่อมารดาแต่เมื่อเอ่ยคำสาปไปแล้วจะแก้ไขก็ไม่ได้จึงบอกแก่นางวินตาว่ามารดาวินตาผู้ให้กำเนิดข้าด้วยโทสะของข้าได้กล่าวคำสาปที่มิควรกล่าวออกไปซึ่งมิอาจจะคืนคำได้แต่มารดาท่านจงอย่าเสียใจไปเลยเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่บุตรของมารดาท่านที่อยู่ในไข่อีกฟองถือกำเนิดขึ้นเมื่อนั้นบุตรผู้น้องของข้าจะเป็นผู้ช่วยมารดาท่านให้หลุดพ้นจากคำสาปเองเมื่อสิ้นคำพระอรุณเทพบุตรจึงเหาะขึ้นฟ้าด้วยความที่พระอรุณเทพบุตรมีร่างกายที่สามารถทนทานต่อแสงของพระอาทิตย์ได้จึงกลายไปเป็นสารถีชักรถม้าให้แก่สุริยเทพหรือเทพพระอาทิตย์ด้วยมีร่างกายที่ใหญ่โตจึงไปบดบังแสงอาทิตย์ในยามเช้าและยามเย็นจนไม่สว่างจ้านักจึงเป็นที่มาของคำว่าแสงอรุณการเวลาผ่านไปผลแห่งคำสาปก็บังเกิดขึ้นอยู่มาวันหนึ่งนางกัทรุและนางวินตาเกิดถกเถียงกันด้วยเรื่องสีของม้าเทียมราชรสของพระอาทิตย์ว่ามีขนของม้าสีอะไรฝ่ายนางวินตาเชื่อว่าม้านั้นมีขนขาวบริสุทธิ์แต่ฝ่ายนางกัทรุเชื่อว่ามีขนสีขาวแซมเทาการโต้เถียงกลับกลายไปสู่การท้าพนันโดยให้ฝ่ายที่พ่ายแพ้ต้องตกเป็นทาสของฝ่ายที่ชนะนางกัทรุทราบดีว่าม้านั้นมีขนสีขาวแต่ด้วยมิจฉาทิฐิจึงสั่งให้บรรดาลูกๆแปลงกายไปแซมเป็นขนม้าดังนั้นจึงดูเสมือนหนึ่งว่าม้ามีขนสีขาวแซมเทาด้วยอุบายนี้ทำให้นางวินตา
ต้องตกเป็นทาสรับใช้ของนางกัททรุและลูกๆเหล่าหน้าของนาง การเวลาผ่านไปหลายร้อยปี เสสะก็ยังคงจำเรื่องราวเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ทุกวันเสสะก็ยังคงเห็นนางวินตาทำงานรับใช้มารดาและน้องๆของตนอย่างหนัก บางครั้งก็ถูกกลั่นแกล้ง เสสะมองดูด้วยความเศร้าใจแต่ก็ไม่สามารถขัดพระประสงค์ของมารดาของตนได้ มารดาวินตา ท่านต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายร้อยปีแล้ว และเราเองก็ไม่รู้จะช่วยมารดาวินตาได้อย่างไร และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มารดาวินตาจะหลุดพ้นจากข้อกรรมครั้งนี้สักที ทุกวันนางวินตาก็ยังคงทำเหมือนเดิม เมื่อทำงานหนักเสร็จแล้ว ก็จะกลับไปนั่งเฝ้ามองไข่ฟองสุดท้ายทุกวัน และวันนี้ก็เป็นเหมือนทุกวัน นางวินตาเมื่อเสร็จจากการรับใช้นางกัททรุแล้ว ก็เดินทางกลับที่พักเพื่อเฝ้ามองไข่ฟองสุดท้าย ทันทีที่ถึงที่พัก นางวินตาต้องตกใจเมื่อเห็นเศษเปลือกไข่แตกกระจายเต็มห้อง นางวินตามองไปรอบๆห้องด้วยความตื่นเต้น ในดวงตาคู่สวยสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความปรารถนา ที่จะได้พบหน้าบุตรคนเล็กของตน ที่เพิ่งฟักออกจากไข่ แต่แล้วความหวังนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป เมื่อนางไม่พบร่างบุตรที่คาดหวังไว้ ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วห้อง ก่อให้เกิดความรู้สึกปั่นป่วนในใจของนางวินตาอย่างมาก นางจึงเอ่ยกับตนเองว่า บุตรคนเล็กของแม่ เจ้าอยู่แห่งใด บัดนี้แม่มีประสงค์สิ่งใด แม้จะต้องทนทุกข์อีกกี่ร้อยปี แม่ก็หวังเพียงว่าได้พบหน้าเจ้าแค่นั้นก็เพียงพอกับการรอคอย หรือเจ้าจะทิ้งแม่ไปเหมือนอรุณเทพบุตร ขณะที่นางกำลังจะละความพยายาม เสียงร้องอันดังก้องกังวานดังขึ้นมาจากท้องฟ้า เสียงนกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ดังกังวานไปทั่วบริเวณ นางวินตาเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ สายตาของนางมองไปตามเสียง พบกับภาพที่ทำให้หัวใจของนางเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตรงเบื้องหน้าของนางปรากฏเป็นมหาเทพบุตรรูปงามสง่า ร่างกายสูงใหญ่แข็งแรง ประดับด้วยเครื่องประดับอันวิจิตรบรรจง ผมสีดำปลิวไปตามสายลม ดวงตาคู่คมเป็นประกายราวกับดวงดาว เสียงร้องที่ดังก้องไปทั่วคือเสียงบุตรของนาง นางวินตามองบุตรชายด้วยความตกตะลึงและความปิติยินดีปนกันไป และแล้วความรู้สึกมากมายผุดขึ้นมาในใจของนางวินตา ทั้งความรัก ความภาคภูมิใจและความอัศจรรย์ใจ เมื่อได้เห็นบุตรชายคนเล็กของนาง ขณะนั้นนางวินตาได้ลืมคำทำนายที่พระอรุณเทพบุตรเคยกล่าวไว้ว่า บุตรชายคนเล็กของนางจะมาช่วยเหลือนางให้พ้นจากคำสาปและความทุกข์ทรมาน ความคิดของนางวินตามีเพียงแค่ความรักของมารดาที่มีต่อบุตร และต้องการปกป้องบุตรมิให้ได้รับอันตรายใดๆ มารดาที่เคารพรักของข้า ข้าคือเวนไต บุตรชายที่มารดารอคอยมานานแสนนาน บุตรต้องขออภัยที่ทำให้มารดาวินตาต้องทนทุกข์ยากมาโดยตลอด ข้าพระองค์จะขอทดแทนบุญคุณของมารดา ที่อดทนรอคอยมานานแสนนาน และข้าเวนไตจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้ายหรือดูหมิ่นเกียรติของมารดาวินตาอันเป็นที่รักของข้าได้ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นเทพหรือแม้แต่มหาเทพพระองค์ใดก็ตาม ถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตของลูก ลูกก็ยอม เมื่อนางได้ยินเช่นนั้น ความสุขที่เกิดขึ้นกำลังกลับกลายเป็นความกังวล นางเป็นห่วงกลัวบุตรชายเป็นอันตราย นางไม่อยากให้บุตรชายต้องเผชิญหน้ากับอันตรายใดๆทั้งสิ้น เราต้องปกปิด เรื่องที่เราถูกเล่ห์กลจนแพ้พนันและต้องเป็นทาสรับใช้ตระกูลนาคของนางกัททรุ มีให้เวนไตรู้เราไม่อยากให้บุตรอันเป็นที่รักของเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกตระกูลนาค เพราะหากพวกเขารู้ว่าเวนไตมีพลังอันมหาศาลและทรงอานุภาพ พวกตระกูลนาคอาจจะหาทางกำจัดบุตรของเรา ก่อนที่บุตรของเราจะเจริญเติบโตเต็มวัยจนมีพละกำลังเกินที่พวกเขาจะต้านตามพรที่ได้รับจากพระบิดา การเวลาผ่านไป เวนไตรเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา ก็ค่อยๆเริ่มแสดงออกมา
ร่างกายแข็งแกร่งที่ซ่อนไว้ภายในร่างชายหนุ่มรูปงามก็เริ่มแสดงร่างที่แท้จริงออกมาให้เห็น ขณะนี้เวนไตมีพลังมากพอที่จะต่อสู้และเอาชนะเหล่านาคได้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงเก็บซ่อนความสามารถของตนไว้ด้วยมารดาอันเป็นที่รักของเขาขอร้องมิให้แสดงให้ผู้ใดเห็น ทุกวันเวลาที่เวนไตรมองเห็นมารดาทำงานหนักจนเหนื่อยล้าหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจะทำลายทุกสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสุขของมารดาแต่เขาก็รู้ดีว่าหากเขากระทำเช่นนั้นมารดาวินตาคงไม่ยินยอมให้ทำและอาจจะทำให้เกิดสงครามสองตระกูลในขณะเดียวกันนางกัททรุก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวของเวนไตรนางกัททรุรู้สึกได้ถึงพลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขานางเริ่มหวาดกลัวว่าสักวันหนึ่งเวนไตรจะมาล้างแค้นให้กับมารดาและจะทำลายอำนาจของตระกูลนาคความตึงเครียดระหว่างสองตระกูลจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นเวนไตรบุตรของนางวินตาพี่สาวข้ารู้สึกได้ถึงพลังอำนาจที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเจ้าเห็นทีเจ้าจะไม่ใช่เพียงแค่เทพธรรมดาดังที่ข้าเคยคิดไว้เจ้าได้รับพรให้มีฤทธิ์เดชเหนือกว่าเหล่านาคบุตรของข้าหากเจ้ารู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตที่ข้าทำกับมารดาของเจ้าแล้วเจ้าจะทำอย่างไรข้ารู้ดีว่าเจ้ากำลังเก็บซ่อนพลังอำนาจอันมหาศาลไว้ภายในเจ้ากำลังรอคอยโอกาสที่จะล้างแค้นให้กับมารดาของเจ้าและทำลายเหล่าบุตรตระกูลนาคของข้าหากเจ้าคิดจะทำเช่นนั้นข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำได้สำเร็จหรอกข้าจะต้องหาทางกำจัดเจ้าเสียก่อนที่เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นไปกว่านี้ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายอาณาจักรของข้าเด็ดขาดข้าจะต้องวางแผนให้รอบคอบเพื่อปกป้องลูกๆของข้าและเผ่าพันธุ์ของข้าเป็นเหมือนทุกๆวันหลังจากทำงานรับใช้นางกัททรุและบุตรตระกูลนาคแล้วสองแม่ลูกเวนไตรและนางวินตามารดาก็จะนั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมาเวนไตรนั่งเงียบมารดาจึงเอ่ยปากถามเวนไตรบุตรข้าเจ้าเป็นกระไรยายจึงนั่งเงียบไม่พูดไม่จาทำไมเราต้องเป็นทาสพวกเหล่าตระกูลนาคด้วยมารดาลูกไม่เข้าใจเวนไตรเรื่องราวในอดีตนั้นมันนานมากแล้วแม่ไม่อยากให้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้วอย่าไปสนใจเลยลูกแม่ขอเพียงเห็นเจ้ามีความสุขแม่ก็มีต้องการสิ่งใดแล้วนางวินตาเฝ้ามองบุตรชายด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความรักและความห่วงใยเธอเห็นประกายแห่งความสงสัยในดวงตาของบุตรนางวินตาอยากจะเล่าทุกอย่างให้เวนไตรฟังแต่ก็กลัวว่าความจริงจะทำให้ลูกชายของนางโกรธแค้นเหล่านาคและก่อให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นอยู่มาวันหนึ่งเวนไตรโผบินรวดเร็วราวสายลมพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ดวงตาคู่คมกวาดมองไปทั่วขณะที่เวนไตรกำลังเพลิดเพลินกับทิวทัศน์อันงดงามนั้นสายตาก็พลันสะดุดเข้ากับแสงสว่างเจิดจ้าที่อยู่เบื้องหน้าเขามองเห็นราชรถทองคำลอยอยู่บนท้องฟ้าและเห็นม้าสีขาวลากรถคันนั้นไปอย่างสง่างามม้ามีขนสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะเวนไตรเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นม้าเทียบราชรถของพระอาทิตย์มีสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะเขาจำได้ว่ามารดาเคยเล่าให้ฟังว่าแพ้พนันเพราะม้าตัวนี้เป็นสีเทาแต่สิ่งที่เขากำลังเห็นอยู่ตรงหน้ากลับตรงกันข้ามกับเรื่องราวที่เคยได้ยินมาจึงรู้ได้ทันทีว่ามารดาของตนถูกนางกัททรุและเหล่าบุตรตระกูลนาคโกงการพนันครั้งนั้นแน่นอนเมื่อรู้แจ้งเช่นนั้นเวนไตรจึงเกิดความโกรธแค้นเหล่าตระกูลนาคเป็นอย่างมากเวนไตรตัดสินใจที่จะช่วยมารดาวินตาของเขามีสองทางเลือกแรกทำลายเหล่าตระกูลนาคและปลดปล่อยมารดาทางที่สองขอร้องให้เหล่าตระกูลนาคให้ปลดปล่อยมารดาโดยจะให้ตนทำสิ่งใดแลกก็ยอมหวังเพียงปลดปล่อยมารดาให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสตนยอมแลกทุกสิ่งที่ตนมีแม้แต่ชีวิตม้าเทียมราชรถสีขาวบริสุทธิ์ไม่ใช่สีเทาอย่างที่มารดาเล่าให้ฟัง
นั่นหมายความว่ามารดาเราถูกหลอก มารดากัทรุและเหล่าตระกูลนาคลูกๆของนางต้องโกงการพนันครั้งนั้นแน่นอน หากเราบุกวังพญานาคและทำลายตระกูลนาคให้สิ้น มารดาวินตาก็จะเป็นอิสระ แต่มารดาวินตาคงจะไม่ยินยอมให้เรากระทำเช่นนั้น แต่ครั้นจะให้เรานิ่งเฉย เราไม่สามารถปล่อยให้มารดาวินตาเป็นทาสเหล่าตระกูลนาคไปทั้งชีวิตได้ เราจะไปขอให้พวกเขาปลดปล่อยมารดาวินตา โดยจะให้เราทำสิ่งใดเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนเราก็ยอม วันต่อมา เวนไตรก็เดินทางมาถึงยังวังพญานาค พบเหล่าพี่น้องตระกูลนาคที่นั่งประชุมกันอยู่ เวนไตรจึงกล่าวขึ้น ข้ามาขอให้ท่านเหล่าตระกูลนาคปลดปล่อยมารดาวินตาของข้าให้เป็นอิสระ เวนไตรยูเจ้าจะเดินเข้ามายังดินแดนของเราเหล่าตระกูลนาคแล้วยังมาขอพวกเราปล่อยมารดาของเจ้าให้หลุดจากการเป็นทาสมันง่ายไปหรือเปล่า เจ้าช่างเดียงสาจริงๆ อย่าให้ปล่อยนางวินตางั้นหรือ ง่ายนิดเดียวจะจงนำน้ำอมฤตจากสวรรค์ชั้นฟ้ามามอบให้พวกข้าเหล่าตระกูลนาคเท่านี้พวกข้าจะปล่อยนางวินตามารดาของเจ้าให้เป็นอิสระทันที เวนไตรรับคำเหล่านาคจะนำน้ำอมฤตมาแลกกับอิสรภาพของมารดา เวนไตรรู้ดีว่าการจะขึ้นไปบนสวรรค์และแย่งชิงน้ำอมฤตมาได้นั้น เป็นเรื่องที่ยากลำบากยิ่งนัก เขาต้องเผชิญหน้ากับเหล่าทหารสวรรค์ที่แข็งแกร่งและมีอาวุธวิเศษ นอกจากนี้ยังต้องเผชิญหน้ากับพระอินทร์ผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจมากมาย เวนไตรนึกถึงอุปสรรคมากมายที่รออยู่เบื้องหน้า แต่เมื่อเขาหันกลับมาคิดถึงมารดาที่ต้องทนถูกทรมานจากการเป็นทาสและความเจ็บปวดที่มารดาต้องเผชิญมาหลายร้อยปีกัดกินจิตใจของเขาอย่างรุนแรง เวนไตรร่างกายของเขาสั่นเทาด้วยความโกรธแค้นแต่ในดวงตาของเขากลับมีประกายแห่งความหวังและความมุ่งมั่นเขาไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เวนไตรกล่าวกับตนเองว่าม ารดาของเรา ท่านต้องทนทุกข์ทรมานมานานแสนนานนับหลายร้อยปี ท่านต้องแบกรับความเจ็บปวดและความอายุติธรรมเพียงลำพัง เราจะไม่ยอมให้มารดาของเราต้องทนทุกข์อีกต่อไป แม้ต้องแลกด้วยชีวิต เราก็ยอม ไม่ว่าจะต้องบุกนครบาดาลที่มืดมิด หรือปีนป่ายสวรรค์ชั้นสูงสุด ไม่ว่าเทพเจ้าหรือแม้แต่องค์มหาเทพ หากขวางทางที่เราจะช่วยมารดาวินตาของเรา เราจะไม่ไว้หน้าผู้ใดทั้งสิ้น เวนไตรโผบินไปตามท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ดวงอาทิตย์แผดเผาจนผิวหนังรู้สึกถึงความร้อนระอุความหิวกระหายเริ่มคืบคลานเข้ามาในร่างกาย สายตาคมกริบสอดสายมองหาสิ่งที่จะบรรเทาความหิวโหยขณะที่กำลังบินไปนั้นสายตาของเวนไตรก็เหลือบไปเห็นเหตุการณ์อันน่าทึ่งตรงเบื้องล่างมีสัตว์สองชนิดกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดตัวหนึ่งเป็นเต่าขนาดมหึมาอีกตัวเป็นช้างยักษ์สูงใหญ่กว่าปราสาททั้งสองต่างใช้พละกำลังอันมหาศาลต่อสู้กันอย่างไม่ยั้งเวนไตรเห็นดังนั้นก็เกิดความอยากอาหารขึ้นมาทันทีด้วยความหิวโหยเขารีบพุ่งลงไปยังจุดที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันด้วยเล็บอันแหลมคมจิกเข้าที่เปลือกของเต่าและตัวช้างอย่างแรงแล้วใช้พลังอันมหาศาลยกสัตว์ทั้งสองขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็บินไปจับบนต้นไม้ต้นหนึ่งสูง800 โยชน์แต่ต้นไม้นั้นทนน้ำหนักไม่ไหวกิ่งก็ลั่นจะหักและเผอิญบนกิ่งไม้นั้นมีพราหมณ์กำลังประชุมนั่งร่ายพระเวทกันอยู่เวนไตรเห็นดังนั้นเกรงว่าพราหมณ์จะเป็นอันตรายจึงใช้จะงอยปากคาบกิ่งไม้บินไปจนถึงภูเขาแห่งหนึ่งในที่ไกลถิ่นมนุษย์แล้วค่อยๆวางกิ่งไม้ลงบนพื้นดินจนสามารถช่วยชีวิตพราหมณ์ไว้ได้ก่อนที่จะกลับไปจิกกินช้างและเต่าพราหมณ์เห็นว่าพญานกนี้มีจิตใจงดงามช่วยชีวิตพวกตนแม้อยู่ในความหิวจึงเรียกเวนไตรว่าครุฑหมายถึงผู้แบกรับภาระหนักทั้งยังประทานพรให้ว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดให้สำเร็จตามประสงค์และให้มีพละกำลังมหาศาลไม่มีผู้ใดต้านทานได้จากนั้นเป็นต้นมาจึงเรียกขานเวนไตรว่าครุฑหรือพญาครุฑที่เรารู้จักกันเวนไตรหรือพญาครุฑโผบินสูงขึ้นไปบนฟากฟ้าอันกว้างใหญ่ปีกคู่ทรงพลังกระพือแรงกล้า
พัดผ่านกลุ่มเมฆขาวฟู มุ่งสู่เป้าหมายสำคัญคือสถานที่เก็บน้ำอมฤตจนกระทั่งปรากฏภาพของสวรรค์อันงดงามเบื้องหน้าพญาครุฑเวรไตเร่งความเร็วเพื่อให้ถึงเป้าหมาย แต่แล้วเมื่อบินเข้าใกล้ประตูสวรรค์ก็ต้องพบกับภาพที่ไม่คาดคิดเหล่าทวยเทพผู้มีรูปกายงดงามและเครื่องประดับระยิบระยับยืนขวางทางอยู่เบื้องหน้าพวกเขามีท่าทีแข็งกร้าวและพร้อมที่จะต่อสู้ทันใดนั้นมีเสียงของเทพพยดาองค์หนึ่งดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณหยุดเถิดพญาครุฑเวรไตท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะล่วงล้ำเข้ามาในแดนเขตของสวรรค์แห่งนี้เราเพียงต้องการนำน้ำอมฤตไปช่วยมารดาของเราเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำอันตรายใดๆต่อสวรรค์แต่เพื่อช่วยมารดาของเราให้พ้นจากความทุกข์เราจึงมีความจำเป็นต้องกระทำเช่นนี้ขอทุกท่านได้โปรดเห็นใจเปิดทางให้เราไปนำน้ำอมฤตอย่าบีบบังคับให้เราต้องต่อสู้เลยทันใดนั้นเองเหล่าทวยเทพก็พากันรุมล้อมพญาครุฑพวกเขาชักอาวุธออกมาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้พญาครุฑไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่เหล่าทวยเทพด้วยความเร็วการต่อสู้ที่ดุเดือดจึงเริ่มต้นขึ้นแต่ด้วยพรจากฤาษีกัสยปะและพรจากเหล่าพราหมณ์ทำให้เหล่าทวยเทพไม่สามารถต้านทานอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑได้พญาครุฑจึงบินไปสวรรค์ไปเอาน้ำอมฤตพญาครุฑต้องเผชิญกับกำแพงเพลิงที่ร้อนระอุพร้อมที่จะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าใกล้ด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นด้วยความรักที่มีต่อมารดาและพรวิเศษที่ได้รับจึงบินไปอมน้ำจากแม่น้ำ 8,100 สายมาดับกองเพลิงนั้นกองเพลิงก็มอดไปเมื่อผ่านพ้นกำแพงเพลิงมาได้ครุฑก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นคือจากที่คมมากรอตัดร่างผู้ที่จะเข้าไปลักน้ำอมฤตให้ขาดเป็นเสี่ยงครุฑจึงย่อร่างกายให้ค่อยๆเล็กลงจนกระทั่งกลายเป็นเพียงธุลีละอองเล็กๆจึงสามารถลอดผ่านรูเล็กๆบนดุมจักรได้อย่างง่ายดายต่อมาพญาครุฑก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหม่ทันทีคือพญานาคพร้อมกับพ่นพิษออกมาจากปากพญาครุฑเห็นเช่นนี้จึงกระพือปีกให้เกิดฝุ่นตลบขึ้นในอากาศทำให้นาคมองไม่เห็นแล้วจิกพญานาคทั้งสองออกเป็นชิ้นพญาครุฑจึงนำน้ำอมฤตบินกลับออกมาทันใดนั้นเองเสียงคำรามของสายฟ้าฟาดอันทรงพลังก็ดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าเมื่อเห็นบุรุษรูปงามผิวกายสีเขียวปรากฏกายขึ้นกลางอากาศองค์อินราชาแห่งเทพเจ้าโผล่พ้นกลุ่มเมฆมาพร้อมกับอาวุธคู่กายที่ได้รับมาจากพระนารายณ์นั่นคือวัชระหรือสายฟ้าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดใน3 โลกเมื่อพญาครุฑเห็นองค์อินก็พุ่งเข้าหาราชาแห่งเทพเจ้าองค์อินยื่นมือออกสายฟ้าพุ่งออกจากมือและฟาดไปยังพญาครุฑอย่างรวดเร็วเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าแสงเจิดจ้าสว่างไสวไปทั่วบริเวณถึงแม้จะถูกวัชระฟาดฟันอย่างรุนแรงแต่ครุฑกลับไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อยผิวหนังที่แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าสามารถป้องกันอันตรายจากอาวุธใดๆได้ครุฑได้นึกถึงคำกล่าวขานที่ว่าวัชระเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่พระอิศวรประทานให้แก่พระอินทร์เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความยิ่งใหญ่ของเหล่าเทพแต่ด้วยต้องการแสดงความเคารพต่อพระอินทร์ผู้เป็นพี่ครุฑจึงบันดาลให้ขนร่วงจากกาย1 เส้นเพื่อให้เห็นว่าเทพศาสตราของพระอินทร์มีฤทธานุภาพพอที่จะสร้างอันตรายแก่ตนได้ด้วยเหตุนี้พญาครุฑจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณซึ่งแปลว่าขนวิเศษหรือผู้มีปีกอันงดงามการกระทำของครุฑทำให้บรรยากาศของการต่อสู้เปลี่ยนไปเหล่าเทพทั้งหลายต่างตกตะลึงในความกล้าหาญและความเคารพของครุฑแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันแต่ครุฑก็ยังคงแสดงความเคารพต่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์และผู้เป็นเจ้าของขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดพระวิษณุหรือพระนารายณ์ผู้ทรงฤทธิ์ก็เสด็จมาปรากฏกายเข้าต่อสู้กับพญาครุฑแต่พญาครุฑมีฤทธิ์มากวัชระของพระอินทร์ไม่สามารถทำอะไรพญาครุฑได้แม้แต่พระนารายณ์ก็ไม่สามารถเอาชนะพญาครุฑได้
แต่พญาครุฑจะหนีพระนารายณ์ก็หนีไม่พ้นเช่นกัน พระองค์ทรงเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสรรพสิ่งทั้งปวง ในที่สุดจึงตกลงทำสัญญาเป็นไมตรีต่อกัน พญาครุฑขอพระนารายณ์ทรงประทานพรให้ตนเป็นอมตะแม้จะไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตก็ตาม พระนารายณ์ก็ทรงให้พรตามที่ขอและยังทรงอนุญาตให้สามารถจับนาคกินเป็นอาหารได้ ยกเว้น เสสะหรือพญาอนันตนาคราชและพญานาคกวาสุกรี ซึ่งเป็นผู้เคารพในพระองค์ และสัญญาว่าจะให้นั่งณที่สูงกว่า ส่วนฝ่ายพญาครุฑยอมเป็นพาหนะแห่งพระนารายณ์ด้วยเหตุนี้พระนารายณ์จึงทรงครุฑหรือที่เราจะคุ้นกันคือนารายณ์ทรงสุบรรณและส่วนพญาครุฑก็ได้อยู่ในธงที่งอรถพระนารายณ์อันเป็นที่นั่งที่สูงกว่า เมื่อทุกการต่อสู้ยุติลง พระอินทร์จึงกล่าวว่า พญาครุฑเวียนไต เจ้าขโมยน้ำอมฤตไป น้ำอมฤตเป็นสมบัติของสวรรค์และเป็นของล้ำค่า หากตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี จะเกิดความวุ่นวายขึ้นได้ ท่านต้องคืนมาให้เราเดี๋ยวนี้ ต้องขออภัย องค์อิน แต่ข้าจำเป็นต้องนำน้ำอมฤตนี้ไปให้เหล่าตระกูลนาคเพื่อไถ่ตัวนางวินตามารดาของเรานางถูกนางกัตทรุ หลอกให้เป็นทาสมานานแสนนานแล้ว เราสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะช่วยมารดาของเราให้พ้นจากความเป็นทาสถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม เพราะฉะนั้นด้วยความเคารพองค์อินผู้เป็นพระสวรรคาธิบดี ขอได้โปรดเห็นแก่ความกตัญญูของเรา ขอได้โปรดเมตตาให้เรานำน้ำอมฤตไปแลกตัวมารดาของเราด้วยเถิดด้วยฤทธานุภาพขององค์มหาเทพซึ่งยากที่จะมีผู้ใดต่อกรจึงขอให้ท่านโปรดไปชิงน้ำอมฤตกลับมาเองหลังจากที่เหล่านาคปลดปล่อยมารดาของเราจากความเป็นทาสแล้ว เมื่อพระอินทร์ได้ยินความเช่นนั้น ในพระทัยหนึ่งก็เห็นใจพญาครุฑแต่อีกพระทัยหนึ่งก็ไม่สามารถปล่อยให้พญาครุฑนำน้ำอมฤตไปจากสวรรค์ได้ แต่หากต้องแย่งชิงน้ำอมฤตจากพญาครุฑพระอินทร์ก็ไม่สามารถเอาชนะพญาครุฑได้ พระอินทร์จึงต้องจำยอมทำตามคำขอของพญาครุฑในการไปแย่งชิงน้ำอมฤตจากเหล่านาคเองพญาครุฑจึงเอาน้ำอมฤตไปให้หล่านาคโดยวางไว้บนหญ้าคาและทว่าได้ทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา 2-3 หยดด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงถือเป็นสิ่งมงคลในทางศาสนาพราหมณ์ส่วนนาคเมื่อเห็นน้ำอมฤตก็ยินดีจึงยอมปล่อยนางวินตามารดาของพญาครุฑให้เป็นอิสระขณะที่เหล่านาคพากันไปส่งน้ำชำระกายเพื่อจะมาดื่มน้ำอมฤตพระอินทร์ก็มาชิงนำน้ำอมฤตกลับไปทำให้นาคไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตพวกนาคจึงเหลี่ยที่ใบหญ้าคาด้วยเชื่อว่าอาจมีหยดน้ำอมฤตหลงเหลืออยู่ทำให้ใบหญ้าคาบาดกลางลิ้นเป็นทางยาวกลายเป็นที่มาว่าทำไมงูจึงมีลิ้นเป็น2 แฉกพญาครุฑจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูหรือเทพแห่งความกตัญญูนั่นเองขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามจนจบและโปรดกดติดตามเพื่อไม่พลาดตำนานใน EP ต่อไปแล้วเราจะนำทุกตำนานความเชื่อออกมาถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาพที่สวยงามเสียงที่ไพเราะตีความตำนานด้วยความรักเคารพและศรัทธาในตำนานอย่าลืมกดติดตามนะคะ